สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนถ้ายังไม่ได้กดติดตามผมฝากกดติดตามด้วยครับมีคลิปใหม่ๆให้รับชมทุกๆวันขอขอบคุณ FC ทุกๆคนที่รับชมด้วยดีเสมอมาฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนมีคลิปใหม่ๆจะได้ดูก่อนใครสารานุกรมเกี่ยวกับสัตว์ทะเลเป็นแหล่งข้อมูลที่เหมาะสำหรับการเรียนรู้เพิ่มเติมว่าสัตว์ใต้น้ำอาศัยอยู่อย่างไรและความสำคัญของสัตว์ป่าในทะเลและมหาสมุทรในส่วนนี้ประกอบด้วยข้อเท็จจริงและข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ทะเลปลาทะเลสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในน้ำและวิทยาศาสตร์ทางทะเลมีประโยชน์ต่อระบบนิเวศน้ำเค็มหน้าดินและทะเลเชิงทะเลอย่างไรสัตว์ใต้น้ำที่อาศัยอยู่ในมหาสมุทรเริ่มต้นด้วยการตอบคำถามสัตว์ทะเลคืออะไรและมีตัวอย่างทั่วไปของสัตว์ทะเลอะไรบ้างคำจำกัดความง่ายๆคือสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งมีชีวิตใดๆที่อาศัยอยู่ในทะเลมหาสมุทรหรือน้ำกร่อยตัวอย่างได้แก่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในน้ำเช่นพยูนและพยูนเซฟาโลพอดสัตว์น้ำที่มีเปลือกแข็งและสัตว์น้ำที่มีเปลือกแข็งปลาทะเลปลาฉลามปลากระเบนและเต่าทะเลความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในทะเลและมหาสมุทรนั้นมีมากมายมหาศาลเป็นหัวข้อที่น่ายกย่องเกี่ยวกับชีววิทยาทางทะเลและการวิจัยทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับระบบแนวปะการังป่าชายเลนและอื่นๆอีกมากมายดังนั้นการจำแนกสัตว์ทะเลในทางชีววิทยาจึงเป็นการศึกษาทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำเค็มกล่าวโดยกว้างสัตว์ทะเลที่อยู่ในน้ำทะเลอาศัยอยู่ในน้ำที่มีความเค็มต่ำหรือไม่มีอยู่เลยเช่นทะเลสาบและระบบแม่น้ำจืดอย่างไรก็ตามงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์บางชิ้นมีพื้นฐานมาจากการค้าสภาพแวดล้อมทางมหาสมุทรหลายแห่งมีแร่ธาตุและสารเคมีมากมายนับไม่ถ้วนบางส่วนมีความสำคัญทางการค้าและมีประโยชน์ทางการแพทย์สำหรับมนุษยชาติเช่นรายได้อาหารและการท่องเที่ยวเคล็ดลับสำหรับมือโปรเป็นเรื่องง่ายที่จะสับสนระหว่างการศึกษาสัตว์ทะเลกับนิเวศวิทยาทางทะเลดังนั้นการศึกษาสิ่งมีชีวิตเฉพาะและสัตว์ทะเลในถิ่นที่อยู่รูปแบบพฤติกรรมของพวกมันและวิธีที่พวกมันมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันตลอดจนสภาพแวดล้อมของพวกมันจึงเป็นชีววิทยาทางทะเลความสำคัญของชีวิตทางทะเลสัตว์ทะเลมีความสำคัญด้วยเหตุผลหลายประการแรกพวกมันมีบทบาทสำคัญในกระบวนการออกซิเจนของโลกเรียกว่าวัฏจักรออกซิเจนสภาพภูมิอากาศและแนวชายฝั่งได้รับผลกระทบจากปฏิสัมพันธ์และพฤติกรรมอันละเอียดอ่อนระหว่างสัตว์ทะเลและพืชในมหาสมุทรดังนั้นตั้งแต่แพลงก์ตอนสัตว์ขนาดเล็กไปจนถึงวาฬขนาดยักษ์ย้ายสัตว์จำพวกวาฬสัตว์ทะเลทุกชนิดมีส่วนช่วยให้โลกดำรงอยู่ต่อไปได้ดังที่เรารู้จักในปัจจุบันนี่คือสิ่งที่เราไม่เพียงแต่สำรวจสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลด้วยการดำน้ำลึกเท่านั้นเรายังได้มีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลแนวปะการังเทียมที่มนุษย์สร้างขึ้นและพืชพันธุ์ต่างๆมหาสมุทรครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 71% ของพื้นผิวดาวเคราะห์นอกจากสัตว์ทะเลที่อาศัยอยู่ใต้ผิวน้ำแล้วยังมีสัตว์อีกมากมายที่รอการค้นพบโดยเฉพาะโดยนักดำน้ำPDI สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าเคล็ดลับสำหรับมืออาชีพแล้ว PDI ย่อมาจากอะไรในการดำน้ำกล่าวโดยสรุปสมาคมครูสอนดำน้ำอาชีพช่วยสร้างความสนใจที่เพิ่มมากขึ้นในหมู่ด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อให้บรรลุระดับการรับรองการดำน้ำลึกต่างๆ
และเรียนรู้เกี่ยวกับการดำน้ำตื้นหรือกิจกรรมทางน้ำอื่นๆรายชื่อสิ่งมีชีวิตในทะเลสายพันธุ์สัตว์ทะเลที่รู้จักและยังหลงเหลืออยู่บางสายพันธุ์มีอยู่รวมอยู่ในรายชื่อสัตว์ทะเล3ประเภทนี้สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังสัตว์มากกว่า 98% บนโลกไม่มีกระดูกสันหลังทั่วไปไขสันหลังสัตว์มีกระดูกสันหลัง5 กลุ่มที่ยังคงมีอยู่ในปัจจุบันได้แก่สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนกปลาสัตว์เลื้อยคลานและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมรวมถึงสัตว์มีกระดูกสันหลังเลือดอุ่นที่มีผมและให้นมแก่ลูกรวมถึงมนุษย์ด้วยสัตว์ทะเลที่ไม่มีกระดูกสันหลังในรูปแบบที่ง่ายที่สุดคำว่าสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังในทะเลหมายถึงสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่ไม่มีกระดูกสันหลังและอาศัยอยู่ในแหล่งอาศัยทางทะเลแห่งใดแห่งหนึ่งสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังส่วนใหญ่จะมีโครงร่างภายนอกที่แข็งแรงเช่นแมงมุมทะเลหรือเปลือกหอยเช่นหอยทากทะเลเป็นต้นกลุ่มนี้ยังประกอบด้วยสิ่งมีชีวิตขนาดมหภาคจำนวนมากมองเห็นได้ด้วยตามนุษย์เช่นหนอนแพลงก์ตอนและแพลงก์ตอนสัตว์แต่กลุ่มสัตว์ทะเลที่ไม่มีกระดูกสันหลังที่พบได้บ่อยที่สุดที่นักดำน้ำลึกและนักดำน้ำตื้นเห็นใต้น้ำได้แก่